ตัดออกกันเลยไม่ต้องดึงหางจับหางอะไรพี่โดนโอ้โหไม่ได้นี่นะนี่ด้วยกันไก่อ๋อลุงแขนใครก็ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวหรอกฮะนี่แหละต้องตัดแขนเดียวเลยอย่าให้มันมาม้วนเนี่ยดึงก็ให้ดึงนะแอบต้องตัดแล้วไว้ตรงไหนตากไว้ที่หญ้าตากไว้ป่าหญ้าแล้วอยู่ดีมันมาไงมันไม่รู้ปกติตากไว้ทุกวันไม่เคยเจอมีวันเนี้ยก็รีบไปแหทำไมไปม้วนเป็นก้อนมันต้องแหกหน่อยมั้งมันขาดอยู่ไว้ที่แล้วไอ้ที่เดียวไม่ได้ย้อนเก็บต่อไปใส่มันต้องอ้างเลยโอ้ทำนี้ตัดตั้งหน่อยแล้วก็เย็บเอาไม่ได้เลยมันเยอะมันตัดเนี่ยมันติดเยอะไม่ใช่คนเอาไปปล่อยนะคุยไปทำงานมีตาไม่เข้าหรอกมันเยอะไอเลยฟองออกไออะไรนะไอหีบเหล็กเนี่ยไม่ดีนะเจมันไม่ปล่อยไม่ให้หลุดถ้าหลุดก็มือเอาไปอีกตายแล้วมั้ยลุงเอามันจะได้ไม่ลำบากแต่ก็บอกพี่โดนวิ่งเข้าไปใส่วิ่งเข้าไปกัดมันเลยโดนมันฉกมันโดนรัดตรงไหนวะมันไม่ได้โดนรัดมันโดนกัด